โรงเรียนอินเตอร์2ทางเลือกวันนี้เคนก็อยู่ที่ Shrewsbury International School ซึ่งเป็นหนึ่งในโรงเรียนนานาชาติที่มีชื่อเสียงระดับโลกแต่วันนี้แทนที่เราจะอยู่ใน Riverside Campus เราอยู่ที่ Shrewsbury Bangkok City Campus วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่านักเรียนเขาเรียนกันยังไงแล้วมันคุ้มค่าไหมกับชื่อเสียงระดับโลกเดี๋ยววันนี้เคนพาไปดูกันครับ Shrewsbury International School Bangkok มี2แคมปัสที่ตั้งอยู่ในกรุงเทพก็คือ City Campus ใกล้สุขุมวิทกับ Riverside Campus ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาทั้ง2แคมปัสใช้หลักสูตร British Curriculum ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกับโรงเรียนชั้นนำในอังกฤษโดยนักเรียนจาก Shrewsbury มักจะมีผลการเรียนชั้นยอดโดยมีอัตราสอบเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำจากทั่วโลกเช่นฝั่ง UK ไม่ว่าจะเป็น Oxford หรือ Cambridge Imperial UCL และ Ivy League ฝั่ง US รวมถึงมหาลัยไทยชั้นนำShrewsbury Bangkok City Campus เป็นอีกหนึ่งสาขาของ Shrewsbury Bangkok Riverside ถูกก่อตั้งในปี 2018 บนพื้นที่ขนาดใหญ่ 17 ไร่ ใจกลางกรุงเทพ โรงเรียนตั้งอยู่บนถนนพระราม 9 ที่ห่างกับถนนสุขุมวิทแค่ 3.8 กิโลเท่านั้น โดยราคาค่าเทอมก็จะราคาเท่ากับที่ Riverside Campus แต่ที่ City Campus จะเริ่มต้นที่ชั้น Nursery เป็นเลขกลมๆ ก็ตั้งแต่ 650,000 บาทต่อปี ไปจนถึงเกือบ 900,000 บาทต่อปี แล้วทำไมเคนถึงพูดว่าเขาถึงมี 2 ทางเลือกใช่ไหมครับ เพราะว่าที่ Shrewsbury Bangkok City Campus เนี่ยเขาได้เปิดโปรแกรมใหม่ชื่อว่า Hanching Bilingual Pathway นะครับซึ่งนอกจากที่นักเรียนจะได้เรียนหลักสูตรอังกฤษที่เป็นระดับโลกมาอยู่แล้วเนี่ยเขาจะมีผสมผสานแมนดารินหรือว่าภาษาจีนกลางเข้าไปในการเรียนการสอนด้วยมันจะพิเศษและพรีเมียมยังไงแล้วทำไมนักเรียนถึงต้องเรียนพาธเวย์นี้ถ้าอยากได้ภาษาถึง3ภาษานะครับเดี๋ยวเคนพาไปดูตอนนี้เคนก็อยู่ที่ทางเข้าหลักของโรงเรียนนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นจุด drop off พ่อแม่ก็จะขับรถมานะครับแล้วก็จะมา drop นักเรียนส่งตรงนี้ซึ่งเดินเข้าโรงเรียนจากทางเข้าทางหลักนี้ครับจริงๆแล้วตรงนี้ทางเข้าหลักของโรงเรียนก็จะมีที่ล้างมือทำความสะอาดมือนะครับแล้วก็วันนี้เป็นธีม Chinese New Year พอดีก็จะมีสิ่งประดับเล็กน้อยแล้วก็จริงๆเนื่องจากเป็นโรงเรียนเด็กเล็กใช่ไหมครับความปลอดภัยก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่พ่อแม่แต่นักเรียนทุกคนก็ต้องแปะบัตรได้ด้วยแล้วก็นี่ก็จะเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเด็กๆที่ค่อนข้างยังเด็กอยู่เนี่ยก็จะมีความสูงที่ไม่เยอะเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็สามารถแปะบัตรเข้ามาโรงเรียนได้ด้วยครับเรามาเริ่มจาก area ของเด็กเล็กที่สุดที่นี่กันดีกว่าก็จะเป็นตึก EY นะครับซึ่งจะเป็น nursery ถึง EY2 นะครับจะเป็นเด็ก2 ขวบถึง 4 ขวบนะครับก็จะมีตึกแยกออกมาเป็นของเขาเลยเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยก็จะถูกดีไซน์มาให้มันเล็กๆน้อยๆเนาะน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นประตูที่จะเข้าไปเนี่ยก็ต้องแตะซึ่งระดับก็จะสูงกว่าปกตินะครับเพราะว่าเด็กตัวเล็กๆเนี่ยจะไม่สามารถเปิดเองได้เพื่อรักษาความปลอดภัยตอนที่เคนเริ่มเรียนโรงเรียน Shrewsbury เนี่ยก็เรียนตั้งแต่เด็กเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้เด็กเท่านี้เพราะฉะนั้นเคนคิดว่าถ้าเราได้เรียนโรงเรียนอินเตอร์หรือว่าโรงเรียนที่ให้รับการเรียนการสอนหลายๆภาษาตั้งแต่เด็กเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ดียิ่งเรียนเร็วเนาะภาษาอังกฤษเราหรือว่าภาษาจีนเราก็จะยิ่ง fluent เหมือนแบบ natural speaker มากขึ้นเท่านั้นนะครับโดยระดับ nursery อายุประมาณ2 ปีจะมีอัตราส่วนครูต่อนักเรียนที่เหมาะสมเพื่อให้การดูแลและการสอนที่เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนักเรียนจะมี12 คนต่อห้องครูประจำชั้น1 คนผู้ช่วยครู2 คนและพี่เลี้ยงเด็กอีก1 คนดังนั้นอัตราส่วนครูและผู้ช่วยต่อนักเรียนก็คือ1:4ซึ่งหมายความว่านักเรียนทุกคนจะได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดแน่นอน你好，你好，Hello Ken，欢迎来到汉庆双语教育。What's so unique about the Hanching Bilingual Pathway? For the curriculum, we try to use 45 English, 45 Chinese, and 10% of Thai, and create this very unique and immersive learning environment. These kind of things, this is basically the same as students in mainland China. We will have 2 teachers, teacher from China, teacher from UK. So the student will be talking to different teacher all the time in 2 different languages. Very good for the young kids. Brain development as well. The most important thing is we want the children wake up and wanted to go to school every day. In the early years, the student needs to follow this child interest. We do encourage children play-based learning, not teacher-centered classroom. They also have plenty of opportunities to join the summer program in mainland China to visit with the teachers and parents. So I believe that the learning is not only happen in this classroom, but also they have plenty of opportunity to use the language outside the classroom as well. ก่อนหน้านี้เคนก็ได้มีโอกาสไปร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัว Hanching Bilingual Pathway ในงานมีการเสวนาเรื่องประโยชน์ของการเรียนภาษาจีนกลางและอังกฤษโดยมีครูใหญ่ Hanching นักวิชาการรวมถึงยังมีศิษย์เก่าของโรงเรียน Shrewsbury ที่เรียนห้องเดียวกับเคนด้วยครับครับตอนนี้เคนก็อยู่กับนักแสดงสาวสวยนะครับแพทตี้เชฟฟูดนะครับจริงๆเราเป็นรายการแอดเอาเป็นเพื่อนสนิทใจเลยค่ะเป็นกับเล่นเวิร์กโชว์สปีดใช่แอดวันนี้เรามาเกี่ยวกับแอดเขาเรียกว่าเป็นการลอนชิ่งก็ได้ค่ะของโปรแกรมใหม่ที่ Shrewsbury City Campus นะคะก็คือ Hanching Bilingual Program ที่3ก็เป็นภาษาเป็นเรียนนะครับน้องๆที่อยากเรียนภาษาจีนเนาะเมื่อกี้ได้รับการ
สอบ IGCSE ได้ A star เป็นเกรดเนาะ เอาจริงๆแล้วมันกลับไปก็รู้ทำได้ยังไง เออ แต่น้องรู้สึกว่าที่นี่อ่ะมันจะทำให้อยากง่ายขึ้นเพราะว่าเด็กเรียนตั้งแต่เด็กเล็กๆน้อยๆแล้วคือมากกว่านั้นคือเขาถูก immerse ใน culture จีนด้วยค่ะเขาจะเข้าใจวัฒนธรรมจีนแล้วมันจะทำให้เขาเป็นเด็กที่แบบ critical think ได้ทั้งสองภาษา ถ้าแค่ถามเพื่อนๆว่าภาษาที่คนพูดมากที่สุดในโลกเนี่ยเพื่อนๆจะคิดว่าเป็นภาษาอะไรหลายคนอาจจะตอบเป็นภาษาอังกฤษเนาะแต่จริงๆไม่ใช่มันคือ Mandarin Chinese นะครับที่เป็นที่หนึ่งของโลกแล้วก็เราปฏิเสธไม่ได้นะว่าโลกที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ยนวัตกรรมใหม่ๆ innovation ใหม่ๆเนี่ยนอกจากจะมาฝั่ง West เนี่ยมันก็มาจากฝั่งจีนนั่นก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ Salisbury International School นะครับได้ develop Hanqing Bilingual Pathway ขึ้นมานะครับเพราะว่านักเรียนเนี่ยจะสามารถเข้ามาที่ one campus แล้วก็มี two pathway ให้เลือกไม่ว่าจะไปเป็น British Curriculum หลักสูตรอังกฤษดั้งเดิมหรือว่าจะเพิ่มมาเป็น Mandarin Chinese เข้าเป็นหลักสูตรก็คือตัว Hanqing นะครับเด็กๆเนี่ยจะมีวิวัฒนาการเรียนรู้จะดีที่สุดก็คือ 0-5 ปีเพราะฉะนั้นการที่เขาได้เรียนภาษาจีนตั้งแต่เด็กๆเนี่ยโตไปก็จะพูดเหมือนเจ้าของภาษาได้เลยน่าจะได้เปรียบคนอื่นๆมากในโลกเลยละครับ Hanqing Bilingual Pathway จะเริ่มเรียนกันตั้งแต่ชั้นอนุบาลกันเลย โดยห้องเรียนก็จะอยู่บนชั้น 2 ของตึก Early Years นี่เอง และเด็กๆที่เรียน Hanqing Bilingual Pathway ก็จะได้ใช้ facilities อื่นๆ รวมกับเด็กๆฝั่ง British International Pathway ทั้งหมดมาครับเคนจะพาไปดู facilities กันต่อ คุณพ่อคุณแม่คนไหนอยากจะให้เด็กโตมาเนี่ยสามารถทำอาหารได้นะครับก็ต้องมาเรียนที่นี่เลยเพราะว่าที่ Salisbury Bangkok City Campus เนี่ยไม่ได้สอนแค่นักเรียนเก่ง academic อย่างเดียวเขายังสอน life skill ที่สำคัญมากก็คือการทำอาหารนั่นเองนะครับอย่างเช่นตัวนี้จะเป็น oat milk muffin นะครับก็จะมี instruction เคลียร์เลยว่าแบบต้องทำอะไรบ้างแล้วก็อุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยถูกดีไซน์มาให้เด็กๆสามารถจับต้องได้นะครับทุกห้องใน EY ก็จะ connect กันหมดนะครับเราก็จะเป็นกระจกใสเพราะฉะนั้นคุณครูก็จะสามารถดูนักเรียนได้ตลอดเวลานอกจากนั้นการดีไซน์ของทุกห้องเนี่ยก็จะเป็นในเชิง earth tone นะครับก็จะเห็นว่าสีมันจะค่อนข้างละมุนแล้วก็ข้อดีของตึก EY นะครับก็คือทุก classroom เนี่ยจะต่อกับ garden เลยแม้จะอยู่ในเมืองก็ตามนะครับแต่เราก็ยังมีสวนมี greenery ให้เด็กๆสามารถออกมาเล่นได้นะครับเด็กๆจะได้เรียนรู้ที่จะคลุกคลีกับธรรมชาติเพื่อฝึกการเรียนรู้ของนักเรียนเพิ่มขึ้นไปอีกจริงๆแล้วทุกดีเทลมัน matter หรือว่าให้ความสำคัญมากนะครับพื้นเนี่ยก็เป็นพื้นแบบที่แบบล้มแล้วเด็กจะไม่มีแผลไม่เจ็บอะไรนะแล้วมันจริงๆแล้วติดกับสนามหญ้าแล้วก็จะมีทรายให้นักเรียนสามารถเล่นด้วยให้ฝึกกับ surface ต่างๆอย่างของเล่นพวกนี้จริงๆมันมีจุดประสงค์หรือ purpose ในการเอามานะครับอันนี้เรียกว่า loose part ก็คือนักเรียนเนี่ยสามารถเอามาประกอบได้ตามจินตนาการนะครับอาจจะคล้ายๆ Lego อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นนักเรียนได้การเรียนรู้นะครับได้ฝึกการสร้างเนาะตรงนี้จะเป็นโซน The Beach นะครับอยู่ในกลางเมืองที่แบบบิซี่อย่างแบงคอกเนี่ยก็ยังมีหาดทรายให้เล่นนะครับมีบ่อปลาคาร์ฟแล้วก็เดี๋ยวเคนพาไปดู The Forest School ซึ่งเป็นแบบไฮไลท์ของที่นี่เหมือนกันยินดีต้อนรับสู่ Forest School นะครับโรงเรียนปลาจริงๆแล้วนักเรียนที่เนี่ยจะสามารถปีนต้นไม้ได้ตั้งแต่เด็กเนาะแต่ก็ไม่ต้องห่วงเนาะเพราะว่ามีเบาะมีอะไร protect หมดนะแล้วก็จริงๆแล้วการอยู่กับธรรมชาติเนี่ย research มันก็ออกมาเยอะแยะแล้วแหละว่ามันจะช่วย mental well-being หรือว่าสภาพจิตให้มันสงบละครับหลังจากเราเล่นข้างนอกเราก็จะหิวใช่ไหมครับเป็นเรื่องธรรมดามากตอนนี้ก็เป็นสแน็คไทม์ของเด็กนะครับก็จะมีนมมีซีเรียลอาหารครบหมู่เด็กๆก็จะต้องหยิบจานกันเองนะครับแจกจ่ายจานกันเองแล้วก็กินเองนะแบบน้องคนนี้นะครับดูน่าอร่อยก็ฝึก table manners เหมือนกันนะตั้งแต่เด็กเลยก็คือแบบเรียนรู้ว่ากินอาหารร่วมกับผู้อื่นเนี่ยต้องเป็นยังไงเนาะเมื่อกี้เราไปดู EY มาแล้วเดี๋ยวไปดู primary school ดีกว่าซึ่งจะเป็นเย 1 ถึงเย 6นะครับโดยที่นี่ก็จะมีการแบ่งนักเรียนเป็นแต่ละ house นะครับเรียกว่า house system ก็จะคล้ายๆกับกีฬาสีนั่นแหละซึ่งเด็กนักเรียนแต่ละคนก็จะโดน assign house ตั้งแต่เข้ามาเลยนะครับโดยตอนนี้ทั้งหมดมี6 house นะครับซึ่งแต่ละ house เนี่ยก็จะมีการเก็บคะแนนในแต่ละสาขานะครับไม่ใช่แค่การเรียนไม่ว่าจะเป็นกีฬาดนตรีหรือว่าจะเป็นแบบแต้มคะแนนความดีความประพฤตินะครับ house ที่จะชนะเนี่ยก็จะสามารถเปลี่ยนสีเสื้อหมีตัวนี้เป็น house นั้นนะครับแต่ตอนนี้เป็นทีม Chinese New Year เนาะเคนก็เคยอยู่ house Teresa นะครับเป็นกัปตันของ house ตอนที่เคนยังอยู่ Salisbury เนาะก็นึกถึงอดีตเหมือนกันถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในโรงเรียนอินเตอร์ใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็ยังอยู่ในประเทศไทยเนาะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้เรียนภาษาไทยตั้งแต่เด็กเลยลองดูซิว่าในกรอบสี่เหลี่ยมด้านบนเขาให้ลักษณะภายในหรือภายนอกมาแต่นอกจากคลาสภาษาไทยเนี่ยเวลาเรียนคลาสอื่นๆเนี่ยเด็กๆก็ต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นเพื่อฝึกให้เป็น native speaker ครับตรงกลาง primary school ก็จะมี common area ให้นักเรียนเนี่ยสามารถมานั่งคุยกันทำโปรเจกต์ด้วยกันแลกเปลี่ยนไอเดียกันนะครับโตไปเนี่ยเขาจะได้มีทักษะในการทำงานเป็นทีมมากขึ้นครับนี่ก็เป็นผลงานของเย 6นะครับซึ่งนักเรียนแต่ละคนก็จะถูกมอบหมายให้วาดแต่ละภาพเพื่อมาประกอบกันเป็นภาพใหญ่ภาพเดียวนะครับยังอยู่ใน primary school นะครับห้องครัวของ primary school ซึ่งจะเป็น part of design and technology class นะครับก็เป็น lifelong skill ที่สามารถใช้ได้ตลอดแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยทุกเครื่องที่นี่ก็จะเป็นแบบของจริงหมดไม่ว่าจะเป็น oven microwave หรืออะไรก็ตามนะครับ
ที่นี่ก็จะมีให้เลือกหลายแบบนะครับทุกวันเมนูก็จะเปลี่ยนไปเนาะส่วนวันศุกร์ก็จะเป็นตามประเพณีอังกฤษแหละจะเป็น fish and chips แล้วเด็กก็สามารถกินได้ไม่อั้นนะครับสามารถเติมเท่าไหร่ก็ได้ ข้าวไหมครับ เอาข้าวครับ ข้าวนะครับแล้วครับตัวไหนครับ ทุกอย่างเลยครับนี่ก็เป็นฮาลาลด้วยนะครับแล้วก็มีไข่มีกลูเตนเพราะฉะนั้นนักเรียนจะรู้ได้ตลอดว่าถ้าเขาแพ้อะไรเนี่ยเขาจะต้องเลี่ยงอะไรบ้างเพราะที่นี่มี special tray for children with allergies ด้วยไม่ว่านักเรียนจะแพ้อะไรเนี่ยก็จะสามารถดีไซน์อาหารตามที่เขากินได้ My acting used to be horrible. I only get roles like as a tree or like as a rock. So well done, guys. ที่ Shrewsbury Bangkok City Campus เนี่ยไม่ได้สอนแค่การเรียนเก่งนู่นเก่งนี่อย่างเดียวแต่ว่าก็จะเด่นด้านดนตรีด้วยนะก็จะเห็นว่าครูกำลังแบบสาธิตอยู่เลยนอกจากนั้นนักเรียนยังสามารถเลือกที่จะเรียนเดี่ยวได้ด้วยสำหรับคนที่อยากเน้นด้านดนตรีก็เป็นอีกเหตุผลที่ทำไมนักเรียนที่เนี่ยจบไปแล้วแบบประสบความสำเร็จในด้านดนตรีเนาะ K-pop star เนาะคุณเต็นก็เรียกว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็ผสมผสานมาจากการเรียนดนตรีตั้งแต่เด็กแบบนี้แหละมาดูห้องสมุดหรือ library ของโรงเรียนกันหน่อยดีกว่าก็ข้างในเนี่ยจะมีหนังสือที่เหมาะกับนักเรียนในระดับชั้นเรียนนะครับแล้วก็จะมีทั้งฟิกชันแล้วก็นอนฟิกชันเนาะมีหนังสือกว่า 7,000 เล่มเลยแล้วก็จริงๆแล้วก็มีดิจิทัลอีบุ๊กด้วยแต่ว่าตอนนี้มีคลาสอยู่อาจจะต้องเงียบนิดนึงเนาะโดยห้องสมุดที่นี่ก็จะเปิดตลอดวันเลยไม่ว่าจะเป็นพักเที่ยงหรือพักเบรกเนี่ยนักเรียนที่อยากจะมาทำงานกลุ่มหรือว่ามาอ่านหนังสือระหว่างพักเบรกก็จะสามารถเข้ามาได้ซึ่ง Shrewsbury City Campus นะครับเป็นโรงเรียนแรกของโลกเลยที่จะเอาคอนเซปต์เด็กนะครับมาสอนให้กับเด็ก primary school เนาะตอนเคนเรียน Riverside ก็จำได้ว่า DT เนี่ยจะเริ่มเรียนตอนyear 7ขึ้นไปแต่ว่าเด็กๆที่เนี่ยได้เรียนก่อนถ้าใครอยู่ corporate world หรือว่าอยู่ marketing เนี่ยจะคุ้นชินกับ design thinking แต่นักเรียนเนี่ยจะได้เรียนรู้ที่จะ empathize หรือว่าแก้ปัญหาจริงๆที่ลูกค้า face นะครับอย่างเช่นโปรเจกต์ที่เขาทำเนี่ยก็คือการ design house สำหรับคนหลายๆแบบหรือว่าการทำ vertical garden หรือ farming เนาะเพราะว่าพื้นที่มีจำกัดก็อาจจะทำให้เป็นพื้นที่ที่สูงอะไรเงี้ยก็ได้เรียนรู้ตั้งแต่เด็กเลยก่อนหน้าเข้าห้องดีไซน์นะครับเราก็ต้องใส่ safety goggles เนอะเพื่อความปลอดภัยใครที่เป็นแบบนักสร้างนักประดิษฐ์อะไรเงี้ยห้องนี้น่าจะเป็นห้องที่ชอบมากๆเลยก็ 3D printer ที่กำลังทำงานอยู่เลยนะครับมีอันนี้ไม่ต้องตกใจนะเพื่อนๆไม่ได้เป็นอะไรแต่เป็น prop สำหรับ play ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับนอกจากนั้นเราก็มีเครื่อง laser cutting ด้วยนะครับซึ่งก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเวลาใช้เครื่องพวกนี้คุณครูก็จะ supervise ตลอดเวลามาต่อกันที่ห้องอาร์ตนะครับมีแปรงมีผู้กันทุกไซส์ทุกขนาดนะครับแล้วก็จะมีผลงานน้องๆเนี่ยโชว์อยู่ก่อนจะได้ผลงานแบบนี้น้องๆก็เรียกว่า immersive learning เนาะการเรียนรู้จับสีเลอะนู่นเลอะนี่ปกติก็จะวุ่นวายแหละแต่วันนี้ก็คือสะอาดเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้เราเป็นอาร์ติสต์เนาะเดี๋ยวเรามาล้างมือกันหน่อยเรามารายงานสภาพอากาศในประเทศไทยกันดีกว่าครับฝนตกนะครับเชียงใหม่ใครกำลังจะออกไปข้างนอกอย่าลืมพกร่มมานะครับส่วนกรุงเทพอากาศเย็นนะครับอยู่ที่ประมาณ20องศาไม่ใช่สิตอนนี้เราก็อยู่ในโรงเรียนนะครับซึ่งที่นี่เป็น Media Studio นะครับก็จะเห็นว่าเรามีกรีนสกรีนค่อนข้างใหญ่เลยเพราะว่าเราปฏิเสธไม่ได้เนาะชีวิตสมัยนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยดิจิทัลนะครับขับเคลื่อนด้วยโซเชียลขับเคลื่อนด้วยคอนเทนต์เนาะอย่างเช่นแมกกาซีนตัวนี้จะเป็นสิ่งที่นักเรียนเป็นคนทำขึ้นมาเองกันหมดเลยแล้วก็เด็กๆหลายๆคนที่จบจากที่นี่ก็ได้ไปอยู่ Riverside เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีได้เรียนรู้แบบอย่างนี้ตั้งแต่เด็กกันสีสันที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นเก้าอี้ของออดิทอเรียมโรงเรียนนะครับซึ่งเป็นฮอลล์การแสดงที่ใหญ่ที่สุดของโรงเรียนจะฟิตได้655คนเนาะเราจริงๆแล้วที่เก้าอี้เนี่ยมันมีหลากสีเนี่ยจริงๆมันมีเหตุผลนะครับเพราะว่าอาร์คิเทคที่ดีไซน์ฮอลล์เนี้ยบอกว่าถ้าเก้าอี้มันเป็นสีเดียวกันหมดเนี่ยนักเรียนหรือว่าคนที่ไปขึ้นแสดงบนสเตจเนี่ยจะเห็นได้ว่าเก้าอี้ไหนว่างเก้าอี้ไหนไม่ว่างใช่ไหมครับอาจจะเกิดความตื่นเต้นได้เขาเลยดีไซน์มาให้เป็นหลากสีจะได้โฟกัสกับการแสดงอย่างเต็มที่ครับที่คิดว่าเด็กนักเรียน Shrewsbury เนี่ยไม่ว่าจะแคมปัสไหนก็ตามเนี่ยกล้าแสดงออกกล้าแสดงนะครับเพราะว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยเขาจะต้องฝึกการแสดงไม่ว่าจะเป็นดราม่า acting หรือว่าเป็นการแสดงทางดนตรีแล้วก็ขึ้นสเตจใหญ่ๆแบบเนี้ย professional มากๆอย่าง Spotlight ที่เดินตามเคนนี้เนี่ยถ้าไม่เชื่อว่ามันดีขนาดไหนนะเดี๋ยวเคนวิ่งให้ดูเดี๋ยวมันตามยังตามทันนะครับเนี่ยครับโปรดักชันมันแกรนด์มากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กสามารถร้องเพลง acting อะไรได้หมดเลยตอนนี้ตื่นเต้นมากครับเพื่อนๆกำลังจะต้องพบครูใหญ่แล้วเมื่อกี้เดี๋ยวเคนขึ้นภาพให้ดูเนาะเมื่อกี้ล้างมือเราไม่ได้เช็ดให้แห้งแล้วแบบสะบัดลงพื้นโดนจับได้นะครับเดี๋ยวไปพบครูใหญ่กันดีกว่าตอนนี้เคนก็อยู่ครูใหญ่ของ Shrewsbury City Campus นะครับ What's the daily routine of our principal look like? Daily routine? Yeah. Oh, every day is different. But I usually start the day on the gate where I can meet and greet our parents and our children and say hello and make sure that they're all okay.
And then during the day, I might be around in the classroom, seeing the children in their lessons. I might be in meetings. I might be filming. It's so eclectic. I think that's why I love it, and that's why I've done it for so long. So I think maybe you can share on your views on maybe what's your favorite part about being a principal here? I think my favourite part about being a principal is that I get to see the children every day. They're wonderful, they're curious, they're intelligent, they're great fun, and just be surrounded by children all day. It's the best job in the world. A quick word to maybe some of the parents that may be watching this video, maybe why they should come here. If you're thinking about joining City Campus, I think the best way to make your decision is to come and step foot and come and see City Campus. Not only see it, but feel it. สนามฟุตบอลของที่นี่ก็ใช้เป็นหญ้าจริงนะครับแล้วก็นักเรียนเนี่ยจะได้เล่นทุกกีฬาสลับไปไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอลฟุตบอลนะครับแล้วก็ที่นี่จะมียูนิคเนาะมีพวกพิคโคบอลมีทีบอลมีทัชรักบี้ด้วยเพราะฉะนั้นนักเรียนแต่ละคนเนี่ยจะได้ discover สิ่งที่ตัวเองชอบในแต่ละอย่างได้ลองกีฬาใหม่ๆทุกๆเทอมทางซ้ายของเคนก็จะเป็นสระน้ำของโรงเรียนนะครับก็จะมี2สระlearners pool ซึ่งก็คือความสูง 0.6 เมตรสำหรับเด็ก EY นะครับแล้วก็เด็กที่โตขึ้นมาก็จะย้ายมาสระนี้เป็น shallow end 1.2 เมตรแล้วก็จริงๆแล้วสระที่นี่เป็น salt water system นะครับแล้วก็ water temperature control ด้วยมาถึงช่วงเคน special นะครับจะไม่มีเคนในวันนี้ถ้าไม่มีกีฬานี้เนาะบาสเกตบอลวันนี้เป็นคลาสบาสเกตบอลพอดีจะไปลองเล่นกับเด็กๆดู go fast go fast go fastเด็กอินเตอร์นะครับถึงแม้เราจะเน้นกิจกรรมนะครับเมื่อกี้ครูก็บอกว่า stop เด็กทุกคนก็จะหยุดทันทีแล้วก็เพื่อฟังนะครับช่วยเห็นว่าเราสามารถมี freedom ในการทำอะไรหลายๆอย่างแต่จริงๆแล้วเวลาคุณครูสั่งเนี่ยเด็กทุกคนก็จะหยุดฟังครับครับตอนนี้ก็อยู่กับคุณแม่ทั้งสองคนที่น้องๆเรียนที่โรงเรียนนี้นะครับก็สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อาจจะฝากแนะนำตัวเองกันนิดนึง คุณแม่อุ้มนะคะ คุณแม่นุ่นค่ะ แฟกเตอร์ไหนถึงคุณแม่ถึงทำให้มาตัดสินใจเลือกที่ Shrewsbury City Campus ครับ หนึ่งในปัจจัยที่เราอยากจะเลือกที่เรียนให้กับลูกคือเราอยากให้เขามีความสุขอยากให้เขามาโรงเรียนแบบแฮปปี้เนาะแล้วในวัยที่เป็นเด็กเล็กอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมองว่าสถานที่จะต้องมีเขาเรียกอะไรสเปซให้สำหรับเด็กๆได้วิ่งเล่นแล้วก็ในขณะเดียวกันอยากจะให้มีเรื่องของอะคาเดมิกค่อยๆเสริมเข้าไปให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยบรรยากาศที่เนี่ยก็คือเป็น kids friendly มากเลยค่ะบรรยากาศในห้องเรียนทั้งสตาฟทุกคนแล้วก็คุณครูที่นี่นะคะครับแล้วก็ทั้งสองคนเป็น SP ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ครับอธิบายให้ผู้ชมฟังนิดนึงว่า SP คืออะไรแล้วว่าโรมันเป็นยังไงบ้างครับก็คืองานหลักของ SP จริงๆแล้วก็คือเราจะรวบรวมผู้ปกครองทุกท่านในโรงเรียนนะคะแล้วก็เราก็อยากจะสร้างให้ community ของ Shrewsbury เนี่ยแข็งแรงแล้วก็เราก็มีร่วมกิจกรรมด้วยกันตลอดเวลาก็จบไปแล้วนะครับกับการพาทัวร์ Shrewsbury Bangkok City Campus นะครับเด็กนักเรียนทุกคนแฮปปี้มากๆที่ได้มาเรียนที่นี่นะครับแล้วก็อีกอย่างที่อยากไฮไลท์ก็คือตัว Hanching โปรแกรมนะครับเพราะผมคิดว่าการที่เด็กได้เรียนตั้งแต่เด็กเนี่ยน่าจะ equip แล้วมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตได้มากขึ้นอีกด้วยเพื่อนๆชอบ area ไหนมากสุดและคิดยังไงกับโรงเรียนนี้ฝากคอมเมนต์ให้เคนหน่อยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเนาะเดี๋ยวพาร์ทคิดว่าเคนจะพาไปไหนต่อแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย